นี่ก็เป็นแนวกันไฟแต่ตอนนี้แมวยังไม่มาไหนจะเรียกแมวกลับมามาแล้ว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 กางเกงใครจะโผล่มาก่อนมาแล้วมาแล้วกลับมาไอ้มาช้าไม่ได้กินขนมเนาะแล้วเดินอย่างช้าเลยมัวแต่สำรวจโน่นสำรวจนี่นี่ทางแนวกันไฟ วันนี้ก็จะทำพาน้องๆมาสำรวจก่อน สำรวจเสร็จโดยเฉพาะตัวกางเกงอะตัวดิ กางเกงขึ้นมานี่แล้วนี่มาทำตัวหล่ออยู่ที่นั่นน่ะ